เมื่อวันอาทิตย์นะเน็ตที่วัดล่มต้องใช้มือถือต่อตรวจการบ้าน8 คนมากกว่านั้นไม่ไหวพวกเราเลยไม่ได้ฟังเทศน์ที่จริงการฟังธรรมะไม่ได้ฟังที่อื่นหรอกธรรมะแสดงตัวอยู่ที่กายที่ใจของเราตลอดเวลาอยู่แล้วเรามัวจะไปฟังธรรมะที่อื่นยังไม่เข้าใจหาธรรมะไม่เจอบางคนก็พยายามคิดว่าธรรมะอยู่ในป่าพยายามจะไปอยู่ป่าควรจะไปอยู่ป่าช้าคิดว่าธรรมะอยู่กันในป่าช้าไม่เข้าใจจริงๆธรรมะอยู่ที่กายที่ใจของเราเองอย่างบางคนไปภาวนาในป่าช้านะยุคนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วละป่าช้าจริงๆศพก็ฉีดยาไปแล้วใส่โลงเย็นดูไม่ค่อยสมจริงแล้วป่าช้าโบราณมันรกนะเพราะปกติไม่มีใครเข้าไปนี่เป็นป่ารกๆเป็นดงต้นไม้รกๆหลวงพ่อก็เคยเข้าไปไม่ได้เจตนาไปภาวนาอยู่ที่วัดสาขาครูบาอาจารย์แห่งหนึ่งพระท่านให้หลวงพ่อไปอยู่กุฏิตรงทางเข้าป่าช้าตอนนั้นหลวงพ่อภาวนายังไม่ได้บวชนะเป็นโยมอยู่ไปนั่งเรารู้ว่าตรงนี้เป็นป่าช้าหวาดเสียวมากเลยนะกลัวหลวงพ่อเป็นคนกลัวผีนะตอนนี้นั่งสมาธิก็ชอบเห็นผีทั้งที่ไม่ได้ชอบจิตมันหลอนไปเองจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่กลัวไปอยู่หน้าป่าช้าไม่ได้อยู่ในนะอยู่หน้าป่าช้ากังวลว่าผีมันจะเดินออกมากลางคืนนั้นได้ยินเสียงเดินจริงๆเดินแล้วก็มาได้ยินเสียงกัดกรอดก็กลัวมากๆเข้านะแล้วก็ตัดสินใจนะกลัวต้องไปดูซิมันคืออะไรแน่ผีอะไรว่ามากัดกรอดกัดฟันกรอดนะไปฉายไฟไปดูหมามันวิ่งเข้าไปในป่าช้านะไปคาบกระดูกมาเอามานั่งแทะอยู่ข้างกุฏิที่เราพักโอ้ยหลวงพ่อนะรู้สึกอายหมามากเลยเดินเข้าป่าช้าเดินเข้าไปแล้วก็ถอยเดินก็ถอยในที่สุดตัดสินใจลุยเข้าไปกลางคืนนะเข้าไปสอนตัวเองหมายังไม่กลัวเลยทำไมเรากลัวอายหมาแต่นั้นก็เลยเฉยๆนะเข้าไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรมีแต่ธาตุไม่มีอะไรนี่สมัยพุทธกาลก็มีนะพระท่านไปภาวนาอยู่ในป่าช้าเมืองแขกยุคนั้นมันมีคนดูแลไม่ใช่ใครจะเข้าไปก็ได้คนเฝ้าป่าช้ามาเจอพระเข้ามานั่งซุ่มอยู่ในป่าช้าเขาไปไล่ท่านบอกท่านอยากพิจารณาอสุภกรรมฐานเขาเลยบอกท่านอย่าไปเพ่นพ่านนะเดี๋ยวคนเขาตำหนิไอ้คนเฝ้าว่าดูแลป่าช้าไม่ดีเอาไว้ถ้ามีการเผาศพเมื่อไหร่เขาจะเรียกให้ท่านไปดูอยู่ๆนี่เที่ยวไปดูที่โน่นที่นี่นะเดี๋ยวเจ้าของศพอะไรเงี้ยเขาจะว่านี่ธรรมเนียมแขกนะตายปุ๊บก็เผาปั๊บแหละ
วันนั้นก็มีผู้หญิงสาวๆสวยๆนะตายเขาก็มาเรียกพระไปดูเขาจะเผาแล้วท่านไปเห็นศพเพิ่งตายใหม่ๆผู้หญิงยังสวยอยู่เลยจิตก็รู้สึกว่าโอ้น่ารักสวยพอเขาเริ่มเผานะท่านก็รู้สึกว่ามันไม่สวยแล้วผิวหนังพอถูกไฟลวกเนี่ยมันเหมือนหนังวัวหนังควายอะไรนะเหมือนหนังสัตว์มันพองมีน้ำไหลออกมาแตกเป๊ะๆอะไรเงี้ยดูน่าสยิดสยนท่านดูจนเขาเผาสุดท้ายจิตท่านเป็นพระอรหันต์นะนี่เราได้ยินบทสวดอันหนึ่งนะที่พระชอบสวดในงานศพอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังวูปัสโมสุโขพระองค์นี้ท่านอุทานขึ้นมาตอนที่ท่านเป็นพระอรหันต์สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาท่านเห็นอย่างนี้ท่านเห็นอะไรท่านเห็นความเกิดดับของสังขารท่านบอกสังขารทั้งหลายสงบจะได้เป็นสุขไม่ใช่ตายแล้วเป็นสุขนะสังขารไม่ใช่ซากศพพิจารณาลงมาสังขารคือความปรุงแต่งคือรูปธรรมคือนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นรูปภายนอกคือศพก็ถูกเผาสลายไปแล้วจากสวยงามก็ไม่สวยไม่งามเป็นขี้เถ้าไปแล้วไม่มีคำว่าสะอาดไม่มีคำว่าสกปรกอีกต่อไปแล้วถูกทำลายไปแล้วรูปของท่านวันหนึ่งจะต้องเป็นอย่างนั้นแล้วสังขารที่เป็นนามธรรมเนี่ยท่านก็เห็นอย่างตอนแรกท่านเห็นศพผู้หญิงสวยๆเพิ่งตายเหมือนคนนอนหลับสังขารมันก็ปรุงนะว่าสวยดีชอบจิตมีความพอใจก็คือราคะพอถูกเผาเห็นมันน่าเกลียดนะเหมือนวัวด่างๆน่าเกลียดใจก็ไม่ชอบใจไม่ชอบเนี่ยเป็นโทสะนี่พอดูสุดท้ายท่านก็เห็นนะมันก็ลงเป็นธาตุไม่มีคำว่าสวยคำว่าไม่สวยสวยไม่สวยมันเป็นสมมติบัญญัติสุดท้ายมันสลายลงเป็นธาตุสังขารทั้งหลายมันแตกสลายลงเป็นธาตุนะก็สงบสุขนะไม่เวียนว่ายคือสังขารนั้นก็จบตรงนั้นนี่สังขารในรูปธรรมนั้นก็จบไปสังขารนามธรรมอยู่ในใจท่านก็เห็นนะเดี๋ยวก็ราคะเกิดก็ไม่ได้มีความสุขนะโทสะเกิดมันก็ไม่มีความสุขนะถ้าใจมันรู้แจ้งเห็นจริงนะทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมเอาเข้าจริงก็เป็นแค่ธาตุร่างกายก็เป็นธาตุดินน้ำไฟลมบรรจุอยู่ในช่องว่างคืออากาศธาตุความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายก็เกิดร่วมอยู่ในตัววิญญาณธาตุให้เขาให้เข้าใจนะถ้าจิตยังปรุงราคะก็ทุกข์นะจิตปรุงโทสะก็ทุกข์นะปรุงอะไรก็ทุกข์ทั้งนั้นนะถ้าไม่ปรุงจิตท่านก็เลยพ้นจากความปรุงนะท่านเห็นว่าความปรุงแต่งทั้งหลายมันเป็นทุกข์จิตท่านก็เลยพ้นจากความปรุงแต่งท่านก็อุทานประโยคสุดท้ายนะสังขารทั้งหลายคือความปรุงแต่งทั้งหลายสงบเสียได้เป็นสุขเนี่ยอยู่ในปัจฉาอยู่เป็นนะอยู่เป็นดูวัตถุดูร่างกายของคนอื่นน้อมเข้ามาดูร่างกายภายในไม่ใช่ดูแต่ป่าช้าข้างนอกไม่ได้ดูป่าช้าข้างในป่าช้าข้างในก็คือร่างกายเรานี่เองเป็นที่ฝังศพสัตว์ต่างๆมากมายนะแต่ละวันนะเราก็เอาศพของสัตว์เนี่ยมาใส่เข้าไปทางปากนะฝังลงไปทุกวันนี่ก็คือป่าช้าอันหนึ่งเป็นป่าช้าภายในก็เห็นมันก็แค่ธาตุเท่านั้นเองมีธาตุไหลเวียนธาตุไหลเข้าธาตุไหลออกดูลงเป็นธาตุไป
ในจิตในใจนะไม่มีความปรุงแต่งเกิดขึ้นบางทีเขาปรุงชั่วปรุงโลภะโทสะโมหะอะไรขึ้นมาบางทีก็ปรุงดีปรุงสิ่งที่พ้นจากราคะโทสะโมหะเป็นคราวๆบางทีก็ปรุงความว่างพยายามจะไม่ปรุงมันก็คือปรุงนั่นแหละนี่พอท่านรู้ทันนะว่าสังขารทั้งหลายนะมันไม่มีสาระแก่นสารอะไรมันปรุงได้แล้วมันก็มีแต่ความทุกข์เกิดขึ้นพอจิตท่านรู้ตรงนี้นะว่าสังขารทั้งหลายมันเกิดขึ้นมาทีไรความทุกข์มันก็เกิดทุกทีอย่างที่หลวงพ่อพูดเรื่อยๆนะความปรุงแต่งเกิดขึ้นเมื่อไหร่ความทุกข์ก็เกิดเมื่อนั้นความอยากเกิดเมื่อไหร่ความทุกข์ก็เกิดเมื่อนั้นความยึดถือเกิดเมื่อไหร่ความทุกข์ก็เกิดเมื่อนั้นมีอยากมียึดนะจิตมันก็ดิ้นรนปรุงแต่งตัวปรุงแต่งก็คือตัวภพนะความปรุงแต่งของจิตใจจิตปรุงดีก็ทุกข์อย่างคนดีนะจิตปรุงชั่วก็ทุกข์อย่างคนชั่วพยายามจะทำจิตให้ว่างๆนะนักปฏิบัติจำนวนมากนะพยายามทำเหมือนอย่างเบอร์8เนี้ยพยายามทำจิตให้ว่างๆนะอันนี้คือปรุงอีกชนิดหนึ่งนะปรุงชนิดที่3ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะอะไรพาให้ปรุงอวิชชาพาให้ปรุงเราไม่เห็นความจริงของกายของใจนะว่ามันเป็นสักแต่ว่าธาตุเท่านั้นเองเราคิดว่ามันตัวเราของเราอย่างจิตใจนี่จิตใจนี่คือตัวเราจิตใจนี่คือของเราอยากให้มันดีอยากให้มันสุขอยากให้มันสงบอยากให้มันได้มรรคผลนิพพานพอมีความอยากเกิดขึ้นความดิ้นรนของจิตก็เกิดขึ้นเช่นไปแต่งจิตให้ซึมๆให้นิ่งๆคิดว่าดีนั่นคือการปรุงอย่างหนึ่งนะเนี่ยตราบใดที่ความอยากยังอยู่ความยึดยังอยู่ความดิ้นรนปรุงแต่งของจิตยังอยู่นะเรียกว่าสังขารมันยังทำงานอยู่ยังไม่พ้นทุกข์หรอกยังทุกข์อีกเนี่ยถ้าท่านภาวนานะที่ท่านภาวนาท่านเห็นนะสังขารทั้งหลายดับลงเสียได้นะเป็นสุขสิ่งที่สังขารเรียกว่าสังขารคือรูปธรรมคือนามธรรมนั่นเองรูปธรรมมันก็เป็นธาตุพอตายลงไปธาตุดินก็ไปสู่ธาตุดินธาตุน้ำก็ไปสู่ธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟก็ไปสู่ธาตุลมธาตุไฟของมันธาตุทั้งหมดบรรจุอยู่ในช่องว่างในสเปซคืออากาศธาตุอากาศตัวนี้ไม่ใช่แอร์นะอากาศตัวนี้คือสเปซภาษาบาลีเรียกอากาศนามธรรมทั้งหลายก็เป็นธาตุเป็นธาตุของนามธรรมตราบใดที่ธาตุนี้ยังปรุงแต่งอยู่ธาตุนี้ก็ยังทุกข์อยู่อย่างธาตุดินน้ำไฟลมใช่ไหมพอมันแตกสลายตัวเป็นธาตุมันก็ไม่ทำงานละเป็นสักแต่ว่าธาตุอย่างนั้นทำงานได้แล้วมารวมกันดินน้ำไฟลมมารวมกันนะเกิดเป็นคนเป็นสัตว์เป็นอะไรขึ้นมามันสลายตัวแยกออกจากกันไปก็สักแต่ว่าธาตุมันก็ไม่มีความดิ้นรนอะไรต่อจิตใจนี้ก็เหมือนกันพอมันพ้นความปรุงแต่งได้นะจิตก็เหลือแต่ความเป็นธาตุเรียกว่าวิญญาณธาตุวิญญาณธาตุนี้ไม่ได้มีอะไรปรุงต่อก็มีความสงบสุขนะท่านถึงบอกว่าสังขารทั้งหลายสงบเสียได้เป็นสุขการที่เรานั่งแต่งจิตให้ดีอย่างโน้นอย่างนี้นั่นคือสังขารชนิดหนึ่งการที่จิตมันโลภโกรธหลงนั่นก็เป็นสังขารอย่างหนึ่งการที่จิตมันมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามีสติมีปัญญามีศรัทธามีวิริยะอะไรเนี่ยนี่ก็คือสังขารฝ่ายดีส่วนสมาธิเนี่ยมีทั้งในสังขารฝ่ายดีและฝ่ายชั่วอยู่ได้ทุกที่สมาธิพวกมิจฉาสมาธิมันก็อยู่กับสังขารฝ่ายชั่วไปหรือฝ่ายดีไปสมาธิแท้ๆเลยนะเป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นความปรุงแต่งเหมือนกันนะอย่างที่หลวงพ่อสอนพวกเราให้มีตัวผู้รู้นั่นคือสังขารชนิดหนึ่งเป็นความปรุงแต่งชนิดหนึ่งแต่จำเป็นเครื่องอาศัยเหมือนเรือนะ
เรือก็เป็นความปรุงแต่งแต่เราอาศัยไว้ข้ามน้ำข้ามทะเลพอเราถึงฝั่งเราก็ทิ้งเรือคือทิ้งความปรุงแต่งไปเข้าถึงความไม่ปรุงแต่งจิตใจก็เข้าถึงความสงบสุขที่แท้จริงงั้นไม่ใช่ว่าไปภาวนาที่นั้นที่นี่แล้วมันจะตอบโจทย์นะอยู่ตรงไหนถ้าภาวนาถูกหลักนะเห็นธาตุเห็นขันธ์มันทำงานไปเห็นความปรุงแต่งมันเกิดขึ้นนะทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมมันก็ตั้งอยู่มันดับไปอยู่ที่ไหนก็คือปฏิบัติที่นั้นอยู่วัดนะแต่ก็เมาบุญเพลิดเพลินอยู่กับบุญอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ปฏิบัติจริงเป็นการปฏิบัติเบื้องต้นแบบคนดีนะไม่มีโอกาสบรรลุมรรคผลอะไรหรอกยังเมาบุญอยู่แต่ถามว่าเมาบุญดีกว่าเมาบาปไหมดีกว่าเพราะบุญเนี่ยจะให้ผลเป็นความสุขในขณะที่บาปจะให้ผลเป็นความทุกข์ถ้าทำบุญก็ยังดีกว่าทำบาปเหนือบุญเหนือบาปนั้นมันดีที่สุดค่อยๆฝึกตัวเองให้มันฉลาดขึ้นมาเพราะฉะนั้นธรรมะไม่ได้อยู่ที่วัดไม่ได้อยู่ที่ครูบาอาจารย์ไม่ได้อยู่ในป่าช้าคิดว่าไปอยู่ในป่าช้าแล้วจะภาวนาดีไปนั่งปรุงแต่งอีกนะนี่กลัวผีมันก็ปรุงโทสะใช่ไหมนั่งไปได้จนสว่างกูเก่งขึ้นมาอีกแล้วลุงโลภะขึ้นมาอีกแล้วก็ยังปรุงอยู่ถ้าไม่รู้ทันความปรุงแต่งนะไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนมันก็ไม่ได้เรื่องที่นั้นแหละถ้าเรารู้ทันความปรุงแต่งเนี่ยอยู่ตรงไหนเราก็ปฏิบัติที่นั้นแหละงั้นการปฏิบัตินะเราไม่เลือกสถานที่เมื่อไรมีสติมีใจตั้งมั่นเราก็เจริญปัญญาอยู่เมื่อไรมีสติจิตสงบอยู่ในอารมณ์เดียวเราก็ปฏิบัติอันนั้นก็ได้สมถะถ้าจิตตั้งมั่นด้วยมีสติระลึกรู้รูปธรรมนามธรรมด้วยจิตที่ตั้งมั่นเป็นกลางเราก็เดินวิปัสสนาอยู่ตรงไหนก็ทำได้ในส้วมก็ทำได้นะบางคนบอกเวลาเข้าส้วมนะอย่าภาวนาบาปเป็นบาปตรงไหนพระบรรลุในส้วมก็มีนะไม่ใช่ไม่มีครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังไม่ใช่พระโบราณอะไรนะพระยุคก่อน 2,500 ไม่นานนะกลุ่มลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนะหลวงปู่มั่นท่านมรณภาพ 2492เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนท่านมรณภาพก็มีพระองค์หนึ่งนะท่านบวชเมื่อแก่แล้วก็ไปอยู่วัดป่าแล้วตอนเช้าเนี่ยธรรมเนียมพระเนี่ยจะต้องมีผ้าไตรสบงจีวรสังฆติต้องอยู่กับตัวก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นก่อนได้อรุณนี่จะเตรียมบิณฑบาตนะถ้าจะเข้าส้วมไปส้วมก็ส้วมหลุมนะขุดหลุมลงไปเอาไม้พาดปากหลุมนะไปนั่งยองๆข้างบนปากหลุมนั่งไปนั่งมานะสังฆติที่พาดไหลอยู่นะพาดคงพับเป็นท่อนๆวางไว้หล่นลงไปในส้วมตกลงไปท่านก็ต้องยกไม้กระดานออกนะปีนลงไปเอาผ้าทิ้งไปเลยไม่ได้นะไม่มีผ้าอยู่กับตัวลงไปนะส้วมโบราณนะเมื่อโสโผล่เท้าท่านก็แช่อยู่ในนะอยู่ในแต่พระกับฉี่นะท่านแยกกันนะพระกรรมฐานนะปัสสาวะท่านถ้าจะมีรางฉี่ในรางนะไหลออกไปส่วนหนึ่งถ่ายลงไปในหลุมถ่ายนี่พอลงไปในหลุมนะท่านก็รู้สึกขยักขยงในหลุมนะก็มีหนอนนะแมงวันมันลงไปไข่ไว้มีหนอนไต่ยับยับขยักขยงมากเลยแล้วท่านก็พิจารณานะว่าเราภาวนามาทุกที่แล้วนะมันยังไม่ได้ดีอะไรเลยลองภาวนามันอยู่ในหลุมส้วมนี่แหละบอกท่านยืนอยู่นะนอนมันค่อยๆไต่ขึ้นมานะสุดท้ายใจท่านก็เข้าถึงธรรมะท่านได้ธรรมะท่านก็ขึ้นมาล้างเท้าล้างอะไรนะ
เอาสังฆติไปซักอาจารย์เจ้าอาวาสมาเห็นก็ดุเลยว่าเนี่ยบวชมาแก่ไม่รู้เรื่องอะไร เป็นเวลาจะต้องออกบิณฑบาตแล้วเอาสังฆติมาซักจะไปบิณฑบาตไงท่านบอกว่าท่านไม่มีธุระอะไรแล้วท่านไม่มีธุระแล้วงั้นท่านจะทำตรงนี้ที่ท่านบอกเป็นอุบายบอกท่านไม่มีธุระอะไรแล้วงั้นท่านไม่มีคำว่ารีบร้อนสำหรับท่านอีกต่อไปอาจารย์ก็โมโหนะว่าคนบวชเมื่อแก่นี่มันดื้อจริงๆตักเตือนแล้วยังเถียงอีกไม่เชื่อหรอกว่าได้ของดีมาแล้วจากในส้วมใครก็ไปภาวนาในส้วมได้ของดีก็เลยองค์ที่ท่านลงส้วมไปท่านก็บอกถ้างั้นไปหาหลวงปู่มั่นไปให้หลวงปู่มั่นเป็นคนชี้ขาดก็แล้วกันอาจารย์ไม่เชื่อทั้งสององค์นะฉันข้าวแล้วก็ออกไปเดินไปหาหลวงปู่มั่นเดินไปทั้ง3 วันเดินไปพอไปถึงหลวงปู่มั่นท่านบอกพอเห็นหน้าปุ๊บนะท่านบอกเลยว่ารีบกลับไปเลยไม่มีธุระอะไรแล้วกลับไปอาจารย์ก็ชักปอดนะหลวงปู่มั่นบอกพระนี่ไม่มีธุระรีบกลับแต่สงสัยอย่างเดียวทำไมต้องรีบกลับพอกลับไปถึงวัดนะเป็นวันที่7ท่านก็มรณภาพวันนั้นเลยองค์นั้นคือท่านไม่ได้มีปณิธานที่จะทำอะไรต่องั้นธรรมะนะมันอยู่ในที่ทุกที่นะอยู่ที่ตัวเราเองอะจะมองเห็นธรรมะไหมกระทั่งในส้วมก็มีธรรมะในบ้านในกุฏิก็มีธรรมะบนถนนบนรถเมล์บนรถทัวร์มีธรรมะทั้งหมดแหละงั้นธรรมะมันอยู่ในที่ทุกที่ไม่ใช่อยู่ที่ตรงนั้นที่ตรงนี้อยู่ป่าช้าถ้ามองไม่เป็นนะมันก็ไม่ได้ธรรมะมันได้ความหลงผิดอย่างเข้าไปอยู่เพื่อจะให้หายกลัวผีนะไม่ใช่การฝึกกรรมฐานนะจะฝึกกรรมฐานก็เห็นธาตุเห็นขันธ์เห็นไตรลักษณ์ของธาตุของขันธ์อะไรงั้นถ้าเข้าไปอยู่เพื่อให้ไม่กลัวผีนะถือว่าเฟลแล้วเสียเวลาจะไปอยู่ป่าอยู่เขาแล้วก็ไม่ได้ลดละกิเลสอะไรก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันงั้นธรรมะเนี่ยไม่เลือกการเวลาไม่เลือกสถานที่การเวลาอย่างนั่งอยู่ในส้วมสถานที่อยู่ในส้วมอะไรก็ภาวนาได้มีคนเขาภาวนาได้ดิบได้ดีมาแล้วด้วยพยายามนะฝึกตัวเองให้ภาวนาตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นจนหลับยกเว้นเวลาที่ทำงานที่ต้องคิดยกเว้นแค่นั้นแหละเวลาอื่นพยายามมีสติรู้สึกกายมีสติรู้สึกใจไปรู้สึกกายไปเรื่อยๆต่อไปก็เห็นร่างกายมันไม่เที่ยงนะร่างกายหายใจออกไม่เที่ยงร่างกายหายใจเข้าไม่เที่ยงร่างกายยืนเดินนั่งนอนไม่เที่ยงร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งไม่เที่ยงร่างกายนี้สักแต่ว่าเป็นธาตุมีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออกเช่นหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกกินอาหารแล้วก็ขับถ่ายดื่มน้ำเข้าไปแล้วก็เป็นเหงื่อเป็นปัสสาวะเป็นน้ำลายอะไรออกไปนี่ก็เป็นแค่ธาตุที่หมุนเวียนดูไปดูไปไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีเราไม่มีเขาเป็นสักแต่ว่าธาตุเท่านั้นเองความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายแล้วก็เห็นมันเกิดดับความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายมันก็เกิดดับความรับรู้ทางตาความรับรู้ทางหูพวกนี้ก็ถือว่าเป็นธาตุหมดเลยธาตุที่เราใช้ทำกรรมฐานนะไม่ใช่มีแค่ธาตุสี่นะแล้วก็ไม่ใช่มีแค่ธาตุ6ธาตุสี่คือดินน้ำไฟลมธาตุ6ก็เติมอากาศธาตุกับวิญญาณธาตุลงไปแต่ธาตุเวลาเราทำกรรมฐานเนี่ยมี18ธาตุ6ธาตุเป็นของภายนอกนั่นคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็เป็นธาตุตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เป็นธาตุใน12แล้วนะแล้วก็วิญญาณที่เกิดคือวิญญาณคือตัวความรับรู้หรือตัวจิตนั่นแหละที่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอีก6นะก็เป็นธาตุ
รวมแล้วมีธาตุ18นะเวลาเราภาวนาไม่ต้องตกใจนะถึงเวลามันก็รู้ก็เห็นพัฒนาไปเองแล้วตอนนี้ดูเท่าที่ดูได้ยินหลวงพ่อพูดว่ามันทำไมเยอะนักไม่เยอะหรอกนะค่อยๆเรียนไปเหมือนความรู้นะอย่างเราเรียนปริญญาโทปริญญาตรีอะไรเนี่ยโอ้ยความรู้ทำไมมันเยอะเรียนตั้งเยอะตั้งแยะนะไปทำมาหากินใช้ความรู้นิดเดียววิชาที่เรียนมาตั้งเยอะตั้งแยะไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยเรารู้สึกมันเยอะที่จริงมันไม่ได้เยอะเพราะเราเรียนมาตั้งแต่ป.1เราค่อยๆเพิ่มความรู้ไปการภาวนาก็เหมือนกันนะค่อยๆเพิ่มความรู้ถูกความเข้าใจถูกไปงั้นอย่างหลวงพ่อพูดให้ฟังนะถ้าหลวงพ่อเรียนได้ปริญญาตรีแล้วนะหลวงพ่อก็พูดวิชาการได้เยอะหน่อยนี่อย่างเราอยู่ประถมอยู่อนุบาลอยู่อะไรก็ค่อยๆเรียนไม่ต้องเรียนเท่าหลวงพ่อพูดหรอกเรียนเท่าที่เราเห็นเดี๋ยววันหนึ่งมันก็เรียนได้เยอะนะบางคนอาจจะเป็นด็อกเตอร์อะไรเลยนะเก่งกว่าหลวงพ่อเลยเอาแน่ไม่ได้หรอกงั้นเราหัดภาวนานะให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวดูการทำงานของธาตุของขันธ์ไปกรรมฐานนะมันมีสิ่งที่ใช้ทำกรรมฐานนะก็มีเรื่องขันธ์5เรื่องอายตนะ12เรื่องธาตุ18นี่มีเรื่องอินทรีย์22นะอินทรีย์22เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนามธรรมทั้งหลายนะเราไม่ต้องเรียนนะเดี๋ยวเข้าใจเอาเองค่อยๆเรียนไปสูงสุดก็คือปฏิจจสมุปบาท24สิ่งเหล่านี้จะรู้ด้วยตัวเองนะขอเพียงตั้งต้นด้วยการที่จิตใจเราอยู่กับเนื้อกับตัวมีสติรู้กายมีสติรู้ใจด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางมันจะเห็นความจริงของกายของใจว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเห็นเองแหละพอเห็นแล้วนะจิตก็วางจิตก็หมดความปรุงแต่งยังไม่เห็นความจริงแล้วร่างกายนี้คือตัวทุกข์เนี่ยมันก็จะไม่ปรุงแต่งว่าทำยังไงร่างกายจะเป็นสุขทำไงร่างกายจะไม่ทุกข์มันจะไม่มีคำว่าจะทำยังไงจะทำยังไงก็เรียกว่ามันไม่ปรุงแต่งอย่างพวกเรานั่งคิดทุกวันเลยว่าจะภาวนายังไงทำไงจะดีกว่านี้ไหมมันมีแต่คำว่าทำนั่นแหละปรุงแต่งเท่านั้นแหละแต่ตรงที่คิดจะภาวนานะเรียกว่าปรุงดีเป็นความปรุงดีถามว่าดีไหมดีแต่ถามว่าจะไปบรรลุมรรคผลนิพพานได้ไหมไม่ได้หรอกความปรุงแต่งมันขวางอยู่นิพพานเป็นสภาวะที่พ้นความปรุงแต่งยังปรุงอยู่ก็ไม่เจอหรอกแต่อาศัยปรุงดีนะค่อยๆสะสมความรู้ถูกความเข้าใจถูกไปสัมมาทิฏฐิเราสมบูรณ์ขึ้นมานะมรรคผลมันก็มีขึ้นมาปัญญาเราแก่รอบแล้วอริยมรรคก็จะเกิดเองแหละไม่มีใครทำมรรคผลให้เกิดได้เกิดเองเมื่อศีลสมาธิปัญญาเราสมบูรณ์ค่อยๆฝึกสรุปก็คือการทำกรรมฐานนะไม่เลือกสถานที่ไม่เลือกเวลาเมื่อไรมีสติระลึกรู้รูปธรรมนามธรรมที่กำลังปรากฏด้วยจิตที่ตั้งมั่นมีสัมมาสมาธิแล้วก็เป็นกลางเมื่อนั้นเราเดินปัญญาอยู่เมื่อไรเรามีสติระลึกรู้อารมณ์มันเดียวอยู่อันนั้นก็ภาวนาเหมือนกันแต่เป็นระดับสมถกรรมฐานไม่ถึงวิปัสสนาอย่างเราเห็นท้องพองเห็นท้องยุบอะไรเนี่ยเป็นสมถะขยับมือเนี่ยรู้มือที่เคลื่อนไหวอยู่เป็นสมถะถ้าเห็นรูปที่เคลื่อนไหวเป็นสักแต่ว่าธาตุไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเห็นความเกิดดับของรูปของอะไรเงี้ยอย่างนี้ถึงจะเป็นวิปัสสนาต้องเห็นไตรลักษณ์นี่จะเห็นไตรลักษณ์แต่การเห็นไตรลักษณ์นี่มันเป็นตัวปัญญานี่ปัญญาจะเกิดได้ต้องมีสัมมาสมาธิในอภิธรรมเนี่ยสอนให้สัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาเพราะฉะนั้นเราฝึกจิตใจให้มันอยู่กับเนื้อกับตัวให้มันตั้งมั่นมีสัมมาสมาธิแล้วก็สติระลึกรู้กายด้วยจิตที่ตั้งมั่นเป็นกลางจิตจะไม่จมลงไปในกายสติระลึกรู้อะไรจิตก็ไม่จมลงไปในสิ่งนั้นอย่างพวกเราเนี่ยพอไป
รู้ลมหายใจไหมสติรู้ลมหายใจว่าจิตมันไหลไปอยู่ที่ลมเนี่ยจิตไม่ตั้งมั่นใช้ไม่ได้หรอกได้แต่สมถะนะเบอร์8ต้องปรับเยอะเลยนะเราติดนะติดสมาธิชนิดเสื่องซึมนะมันเป็นมิจฉาสมาธินะตัวนั้นนะอยู่ไปอย่างนั้นไม่ดีไม่มีประโยชน์ซึมอย่างเดียวเลยนะพอรู้เรื่องไหมไม่ยากหรอกเรียนรู้ความปรุงแต่งไปอะไรคือความปรุงแต่งก็คือกายนี้ใจนี้นะคือความปรุงแต่งเรียนรู้ไปจนเข้าใจความจริงของมันว่ามันเป็นไตรลักษณ์พอเข้าใจความจริงก็เลิกปรุงแต่งอย่างเรารู้ว่ากายเนี้ยเป็นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะเราก็เลิกปรุงแต่งที่จะให้กายนี้เที่ยงไม่รู้จักแก่ไม่รู้จักเจ็บไม่รู้จักตายอะไรเนี่ยนั่นปรุงทั้งสิ้นเลยเรารู้ความจริงแล้วกายนี้มันเป็นก้อนทุกข์เป็นก้อนธาตุเราก็หมดความปรุงแต่งที่จะให้กายนี้เที่ยงหมดความปรุงแต่งที่จะให้กายนี้มีแต่ความสุขหมดความปรุงแต่งที่จะบังคับกายนี้ให้ได้ให้รู้กายอย่างที่กายเป็นจิตมันวางกายแล้วก็รู้นามธรรมไปเห็นนามธรรมมันทำงานนะบางคนสตาร์ทที่ดูนามธรรมเลยก็ได้แล้วแต่จริตนิสัยถ้าเราเข้ามาที่นามธรรมเลยมาดูจิตเห็นความปรุงแต่งในจิตนะพอรู้จริงนะวางจิตลงไปด้วยมันจะวางกายไปด้วยเพราะจิตเนี่ยเป็นสิ่งที่เราหวงแหนที่สุดแล้วว่าคือตัวเราของเราถ้ากระทั่งจิตยังไม่ยึดไม่ถือนะไอ้กายนะมันไม่ยึดไม่ถืออัตโนมัติหลวงปู่ดูลเคยสอนหลวงพ่อนะหลวงพ่อถามท่านนะว่าผมไปตามวัดต่างๆนะได้ยินครูบาอาจารย์แทบทุกวัดเลยนะท่านสอนลูกศิษย์ท่านสอนญาติโยมเลยนะสอนลงมาที่กายเท่านั้นเลยก็เลยไปถามหลวงปู่ดูลบอกหลวงปู่ครับแล้วผมจะต้องไปดูกายไหมท่านก็บอกเลยนะเขาดูกายเพื่อให้เห็นจิตเมื่อเข้ามาถึงจิตแล้วจะเอาอะไรกับกายกายเป็นของทิ้งท่านพูดอย่างนี้เลยนะงั้นหลวงพ่อภาวนาเนี่ยหลวงพ่อวางกายแล้วนะเพราะเราเข้ามาที่จิตแล้วข้ามช็อตมาอันนี้แล้วแต่จริตนิสัยคนนะแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนต้องดูที่กายก่อนดูที่จิตไม่รู้เรื่องเลยอย่างเมื่อวานก็มีคนมาเรียนกับหลวงพ่อนะเขามาอยู่ในทีมหมอที่มาช่วยดูแลหลวงพ่อมา follow up นะมีคนหนึ่งนะเขาคิดอย่างเดียวเลยคิดหลวงพ่อบอกให้รู้สึกร่างกายไว้เขาก็ยังคิดอีกนะรู้สึกร่างกายเลยแล้วมันจะไปเห็นจิตไหมอะไรเงี้ยรู้สึกกายไม่ใช่ต้องคิดต่อถ้าดูจิตไม่เห็นนะมันมั่วไปหมดแล้วดูกายจับหลักให้แม่นเลยนะถ้าดูจิตก็ไม่ได้ดูกายก็ไม่ได้ทำสมถะเนี่ยหลักของการปฏิบัตินะมันมีแนวรุกแนวรับอย่างนี้แต่ถ้าเรามีกำลังพอข้ามมาดูจิตเลยก็ได้ถ้าจริตนิสัยมันถูกอย่างนั้นอย่างหลวงพ่อนะครับไปดูกายแล้วรู้สึกจืดรู้สึกมันคับแคบมันน้อยจิตนะมันวิจิตรพิสดารนะมีวิจิตรพิสดารมากกับจิตมีตั้งเท่าไหร่80 กว่าอย่างนะเรียนแล้วโอ้ยสนุกงั้นภาวนาอยู่ที่ตัวเองที่กายที่ใจของตัวเองมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางถ้ารู้จิตรู้ใจได้รู้จิตรู้ใจไปรู้จิตรู้ใจไม่ได้ดูกายไว้ถ้าดูใจก็ไม่ได้ดูกายก็ไม่ได้ทำสมถะทันทีเลยไม่มีตรงไหนเลยที่บอกว่าไม่ต้องทำไม่มีตรงไหนเลยที่บอกไม่ต้องทำงั้นถ้าไม่ดูจิตก็ต้องมาดูกายดูจิตดูกายไม่ได้ก็ทำสมถะแล้วบอกเหนื่อยทำไงเหนื่อยก็ทำสมถะสิพักผ่อนสมาธิเนี่ยเป็นที่พักผ่อนที่ดีมากเลยอย่างเรานอนหลายชั่วโมงนะคืนหนึ่งนอนหลายชั่วโมงจิตมันเข้าสมาธินะสักชั่วโมงหนึ่งอะไรเนี่ยโอ้มันสดชื่นกว่ากันเยอะนะสดชื่นยิ่งกว่านอนอีกฝึกตัวเองนะ
ไม่เลือกการไม่เลือกสถานที่มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางทำได้อย่างนี้มรรคผลนิพพานไม่หนีเราไปไหนหรอกไม่ใช่ไปนั่งแต่งจิตให้ให้เคลิ้มให้ซึมให้แข็งนะนั้นใช้ไม่ได้นะผิดอย่างแรงเลยเป็นตัวขวางมรรคผลนิพพานวันนี้เท่านี้นะต่อไปตรวจกันบ้านเบอร์หนึ่งนั่งสมาธิในรูปแบบทุกวันอย่างน้อย15 นาที2 ปีแรกคิดว่าเห็นขันธ์แยกแต่ปีหลังรู้สึกเหมือนการปฏิบัติไม่ก้าวหน้าเห็นโทสะอัตตาแรงจนรังเกียจตัวเองและเพิ่งรู้ตัวว่าขณะนั่งสมาธิคิ้วขมวดมากหัวโยกลองย้ายความรู้สึกตัวไปที่อื่นก็ยังเกิดอาการนี้อยู่ขอหลวงพ่อชี้แนะด้วยค่ะย้ายไปไหนมันก็ไม่หายหรอกมันผิดอยู่ที่จิตของเราจิตเราโลภอยากดีอยากปฏิบัติอะไรเงี้ยมันก็เคร่งเครียดภาวนาแบบเคร่งเครียดนะถึงย้ายที่ยังไงมันก็ยังเครียดอยู่อย่างนั้นแหละให้ย้อนเข้ามารู้เท่าทันใจของเราใจเราอยากดีอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดีมันอยากอะไรนะรู้เรื่อยๆไปแล้วการภาวนาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องธรรมดามากเลยแต่ถ้าดูตรงนี้เราคิ้วขมวดย้ายที่ก็ไปขมวดที่ใหม่ไม่หายหรอกเพราะเหตุของมันยังอยู่เหตุของมันคือตัวโลภะตัวโลภให้รู้ทันละที่เหตุแล้วผลมันหมดไปเรียนรู้ผลที่เกิดขึ้นแล้วก็มาละที่เหตุนี่คือหลักของการปฏิบัติที่สำคัญมากเลยนะเรียนรู้ผลแล้วละที่เหตุอะไรที่เรียกว่าผลตัววิบากทั้งหลายตัวขันธ์ห้านั่นแหละตัวผลตัวทุกข์นั่นแหละเป็นตัวผลเหตุของมันก็คือตัวกิเลสพอมีกิเลสก็เกิดการกระทำกรรมคือความปรุงแต่งของใจพอมีความปรุงของใจเกิดขึ้นก็มีวิบากคือทุกข์พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าทุกข์ให้รู้เห็นไหมท่านไม่บอกทุกข์ให้ละนะท่านบอกให้รู้ทุกข์อะไรที่ละเหตุคือละสมุทัยอวิชชาตัณหาอุปาทานนั่นแหละเป็นตัวสมุทัยงั้นเวลาเราภาวนานะดูตรงไหนก็คิ้วขมวดที่นั้นไม่ใช่ไปนั่งแก้ให้หายขมวดเอาจิตไว้ตรงไหนถึงจะหายอะไรเนี่ยไม่ถูกหลักให้รู้ว่าตอนนี้กำลังเคร่งเครียดเราสังเกตลงไปที่มันเคร่งเครียดเนี่ยเพราะมันอยากดีรู้ทันที่อยากนะความอยากดับการบังคับตัวเองก็ดับการบังคับตัวเองดับวิบากคือความหน้านิ้วคิ้วขมวดอะไรนั้นก็ดับไปด้วยงั้นหลักนี้ก็อยู่ในหลักของอริยสัจนั่นเองทุกข์ให้รู้สมุทัยให้ละเบอร์สองรูปแบบที่ทำอยู่เป็นประจำคือเดินจงกรมวันละ1 ชั่วโมงเวลาฟุ้งซ่านจะใช้บทสวดมนต์หลวงปู่ขาวพุทธเมตตังจิตตังมะมะพุทธพุทธานุภาเวนะเป็นเครื่องอยู่ในชีวิตประจำวันมีสติรู้ตัวได้บ้างช่วงนี้จะหลงนานรู้ตัวได้น้อยลงไม่เหมือนเมื่อก่อนขอคำแนะนำจากหลวงพ่อค่ะบางทีภาวนาไปช่วงหนึ่งแล้วมันเฉื่อยนะมันต้องบิ้วตัวเองแอคทีฟขึ้นมาอย่างการที่เราได้เจอครูบาอาจารย์เนี่ยใจเราก็แอคทีฟได้จะต้องส่งกันบ้านนี้ยิ่งต้องแอคทีฟมากเลยพอจับฉลากได้แล้วรู้สึกไหมต้องฟิตซ้อมใหญ่เลยนะแอคทีฟหลวงพ่อแต่ก่อนก็เป็นนะภาวนาอยู่ที่บ้านพอนานๆไปนะมันเริ่มเฉื่อยพอเฉื่อยนะก็นึกถึงเดี๋ยวจะต้องไปหาครูบาอาจารย์แล้วไม่กล้าเฉื่อยนะลายใจท่านแก่ท่านเฒ่าอุตส่าห์สอนเราเหน็ดเหนื่อยนะไม่ได้สอนเราแล้วไม่เหนื่อยแล้วเราก็ไม่ค่อยทำเราขี้เกียจเราเฉื่อยอะไรเงี้ยละอายใจที่จะเจอหน้าครูบาอาจารย์ก็ขยันขึ้นมานะปลุกตัวเอง
บางทีก็ปลอบตัวเองนะมีหลายอย่างนะมีเทคนิคบางทีก็ต้องปลอบให้กำลังใจกับตัวเองเหมือนกันโอ้ตอนนี้เรารู้สึกภาวนาแย่มากเลยก็นึกก่อนนี้แย่กว่านี้อีกนะตอนนี้แค่ภาวนาแล้วมันเสื่อมชั่วครั้งชั่วคราวหรอกเนี่ยก็รู้จักปลอบมันเหมือนกันนะรู้จักให้กำลังใจมันทีต้องขู่เหมือนกันบางทีมันขี้เกียจมันจะหลงโลกนะก็เตือนมันเลยนะเห็นไหมคนที่เรารู้จักนะตายไปตั้งเยอะแล้วเราจะตายวันไหนเราก็ไม่รู้นะเนี่ยขู่มันนะขู่มันว่าเผื่อจะตายไปแล้วไม่ได้ภาวนานะจะเสียใจทีหลังนะเห็นไหมเวลาเราภาวนานะบางทีเราก็ต้องขู่บางทีเราก็ต้องปลอบบางทีเราก็ต้องให้กำลังใจบางทีก็ต้องสอนบางทีก็ต้องสอนมันลองดูซิอะไรมีอยู่เนาะใจมันถึงดิ้นไปดิ้นมาเนี่ยนะสอนตั้งปัญหาขึ้นมาแล้วก็ภาวนาไปใจมันจะเข้าไปพิจารณาเมื่ออะไรมีอยู่เนาะใจมันถึงดิ้นรนอย่างเงี้ยสอนมันค่อยๆตั้งคำถามให้บทเรียนมันแต่ตัวนี้ต้องระวังนะตั้งคำถามถามเองตอบเองมั่วไปเรื่อยๆนะฟุ้งซ่านนะตัวนี้ต้องระวังบางทีการไปหาครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยก็มีกำลังใจบางทีมีเพื่อนสหสันมิกหลวงพ่อตอนเริ่มเข้าภาวนาใหม่ๆหลวงพ่อก็มีเพื่อนนะมีบัดดี้ไปหาครูบาอาจารย์ด้วยกันไปกัน2 คนนั่นแหละขึ้นป่าขึ้นเขาที่ไหนก็ไปด้วยกันแล้วก็ทุกวันเวลาเจอกันก็เตือนกันนะคุยกันเรื่องภาวนาว่าเมื่อคืนภาวนาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะเราไม่ขี้เกียจนะมันไม่ได้แข่งกันแต่มันเร้าซึ่งกันพอเราเฉื่อยนะเขากำลังขยันนะเราเห็นเขาขยันนะโอ้ยเราขี้เกียจไม่ได้แล้วพอเขาเฉื่อยลงไปเขาเห็นเราขยันเขาก็ขี้เกียจไม่ได้แล้วเนี่ยช่วยหนุนช่วยเสริมกันอยู่ในบ้านเดียวกันนะถ้าสามีภรรยาเป็นสหสันมิกกันได้แบบนี้ดีที่สุดเลยเพราะคนใกล้ตัวหรือมีเพื่อนไปภาวนาด้วยกันไปอะไรด้วยกันเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะดีมากเลยมีกัลยาณมิตรที่ดีเนี่ยวิธีที่จะทำให้เราไม่เฉื่อยนะมีวิธีเยอะแยะเลยไปฝึกเอานะที่ฝึกอยู่นะใช้ได้ช่วงไหนมันขี้เกียจก็สอนมันไปอบรมไปเห็นไหมคนอื่นยังแข็งแรงอยู่เป็นโควิดตายไปตั้งเยอะแล้วตายไปเป็นหมื่นแล้วเบอร์ 3 เบอร์ 3ตอนเช้านั่งสมาธิท่องพุทโธตอนค่ำเดินจงกรมรู้กายใจระหว่างวันมีอะไรเด่นก็ใช้เป็นเครื่องอยู่หรือปล่อยให้หลงแล้วรู้เองบ่อยครั้งที่ไม่ได้ทำอะไรแต่ก็ยังแน่นจนเหนื่อยแต่ก็มีช่วงที่ไม่แน่นสลับอยู่บ้างตอนอาบน้ำจิตโปร่งโล่งเบาเห็นจิตหลงคิดได้เรื่อยๆขอคำแนะนำในการภาวนาต่อไปครับตอนอาบน้ำนะเราคิดว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาภาวนาเราเลยไม่ได้จงใจมันเลยดีปัญหามันอันเดียวกับเปิด1ตะเกียนะคือพอจงใจจะปฏิบัติอยากจะปฏิบัตินะมันก็เริ่มไปบังคับตัวเองบังคับแล้วมันก็มีวิบากนะมันแน่นๆเป็นทุกข์ขึ้นมาไม่แก้ที่ตัวแน่นนะทำไงจะหายแน่นทำไงหายแก้ไม่ได้ทุกข์ให้รู้ละที่สมุทัยตัวอยากภาวนานั่นแหละให้รู้ทันใจมันอยากสังเกตไหมตอนแหมอยู่อย่างนี้พยายามภาวนานะมันจะแน่นตอนไปอาบน้ำไม่ได้คิดเรื่องภาวนานะพอดีเป๊ะเลยก็ถูกขึ้นมาเพราะฉะนั้นปัญหามันไม่ได้อยู่ที่อื่นหรอกมันอยู่ที่เรามีความอยากนำหน้าการภาวนารู้ตัวนี้เลยนะแล้วจะผ่านได้ใช้ได้เลยนะหลวงพ่อชมในแง่ความตั้งอกตั้งใจความเข้มแข็งความอดทนในการเรียนรู้เนี่ยตรงนี้ดีนะเติมความฉลาดในเรื่องจิตใจของเราเองบวกเข้าไปนะใจมันอยากดีนะมันเลยไปบังคับตัวเองนะรู้อย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวมันดีกว่านี้อีกใช้ได้นะที่ฝึกอยู่เบอร์ 4เบอร์ 4ปฏิบัติในรูปแบบก่อนนอนสวดมนต์ทำสมาธิโดยดูร่างกายหายใจใจเป็นคนดูหากเผลอไปคิดเรื่องอื่นก็มองว่ามันคิดได้เองไม่ใช่ตัวเรา
ระหว่างวันเห็นร่างกายทำงาน ใจเป็นคนดู บางทีก็เผลอไปคิด บางทีก็กลับมารู้สึกร่างกาย อยากทราบว่าที่ปฏิบัติอยู่ถูกต้องหรือไม่ครับ ที่เล่ามาก็ถูกนะ แต่วันนี้ตื่นเร็วกว่าปกติหรือเปล่ายังง่วงอยู่หรือเปล่าจิตมันไม่มีแรงนะสมมติถ้าสภาวะเราเป็นอย่างนี้ทำสมถะเลยไม่ต้องคิดเรื่องเจริญปัญญานะไม่ต้องคิดเรื่องแยกธาตุแยกขันธ์ทำสมถะไปพุทโธพุทโธไปหายใจไปอย่าไปแต่งจิตทำสมถะไม่ได้เริ่มด้วยวิธีแต่งจิตหายใจไปด้วยจิตใจธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวมันสงบเองมันรวมเองอะแต่ถ้าเราเริ่มด้วยการแต่งนะเดี๋ยวซึมไปตัวอื่นโอเคแล้วนะขณะนี้เท่านั้นที่สมาธิไม่พอจิตมันยังซึมอยู่ยังง่วงอยู่รู้สึกไหมพอเราหายใจเข้าปุ๊บเดี๋ยวนะเหมือนจิตมันมีแรงมากขึ้นแต่ทั้งที่จิตมีแรงสังเกตไหมมันไม่เข้าฐานอย่างนั้นนะถ้ารู้ทันนะไม่ใช่ปัญหาละถ้ารู้ทันก็ใช้ได้เดี๋ยวมันก็เข้าที่เองแหละดีที่ฝึกอยู่นะใช้ได้เบอร์6ไม่ใช่สิเบอร์5สิเบอร์5มารูปมันตกอยู่ข้างล่างเบอร์5ว่าไปเบอร์5เพิ่งรอดชีวิตจากโควิดเห็นว่าจิตที่หลงก็ห้ามไม่ได้จิตที่รู้ก็บังคับไม่ได้ไม่ทราบว่าการปฏิบัติของผมยังถูกต้องอยู่ใช่ไหมครับถูกต้องอยู่นะยิ่งเราเห็นว่าชีวิตเป็นของไม่แน่นอนนะเราจะไม่มีที่พึ่งอื่นเลยอย่างเวลาเราป่วยจะตายหรือจะรอดอะไรไม่แน่อะไรเนี่ยธรรมะเท่านั้นแหละจะเป็นที่พึ่งของเราอยู่กับการภาวนาของเราไปให้จิตมีกำลังขึ้นมาที่ร่างกายก็หายป่วยได้เร็วขึ้นนะเราก็เอาเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ว่าเรารอดจากโควิดมันมาเตือนตัวเองไม่ให้ประมาทพอแข็งแรงดีแล้วก็ต้องขยันภาวนานะเตือนมันเรื่อยๆเลยบางทีก็ต้องเตือนมันบางทีก็ต้องขู่มันนะต่อไปมันอาจจะมีโรคระบาดอื่นมาอีกนะชีวิตมันไม่แน่นอนนะอะไรเนี่ยสอนมันใจเราจะได้ขยันขันแข็งในการภาวนาใช้ได้นะเป็นภาวนาอีกเบอร์6ทำในรูปแบบด้วยการนั่งหรือนอนดูลมหายใจกับทำความรู้สึกตัวถ้าฟุ้งจะบริกรรมหรือฟังธรรมหลวงพ่อชีวิตประจำวันทำความรู้สึกตัวเนืองๆรู้ตัวว่าโกรธได้ชัดที่สุดปัญหาตอนทำความรู้สึกตัวในรูปแบบคือตรงบริเวณหน้าผากเหมือนมีลมขยับในนั้นบางทีแรงจนตึงแปลบเป็นแบบนี้ทุกวันมา7 เดือนรู้ตัวว่าไม่ค่อยก้าวหน้ายังยึดมั่นในตัวตนมากรักกายกลัวเกิดกลัวทุกข์ขี้กังวลขอหลวงพ่อชี้แนะด้วยค่ะที่เล่ามาเนี่ยดีๆทั้งนั้นเลยนะเวลาเราภาวนานะบางทีเราเห็นธาตุลมมันทำงานนะมันไหวแล้วจริงๆถ้าอยู่ตรงนี้เปล่าเงยหน้าดูจุดนี้หรือเปล่าที่มันรู้สึกนะมันเหมือนมีพัดลมหมุนอยู่เลยนะมันเป็นจักระอันหนึ่งจุดที่พลังงานเข้าออกได้แล้วบางคนฝึกนะก็จะได้ของเล่นอ่ะแต่มันเป็นเองเราไม่ต้องใส่ใจมันไม่ต้องแก้มันด้วยก็แค่รู้แค่เห็นมันเกิดลมหมุนอยู่ที่กลางหน้าผากเนี่ยเราก็รู้ทันนะใจมันกังวลใจมันไม่ชอบรู้สึกมันทำให้เราไม่สงบสักทีอะไรอย่างเงี้ยรู้ทันใจที่ไม่ชอบเลยส่วนในการหมุนนั้นเป็นเรื่องของกายเรื่องของกายช่างมันเราอ่านใจของเราให้ออกก็ใช้ได้แล้วเวลาจิตมันมีสมาธิตัวนี้มันหมุนขึ้นมาแล้วแต่บางคนนะ
บางคนหมุนอยู่กลางใจกลางมือใจกลางเท้าอะไรเงี้ยแล้วแต่มันจะเป็นไม่สำคัญนะสำคัญที่จิตของเราเบอร์สี่หลงแล้วนะเบอร์สี่เอาเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดตั้งแต่ต้นปีได้ทำในรูปแบบคือการเดินจงกรมโดยทำอย่างต่อเนื่องช่วงแรกของการปฏิบัติมีการบริกรรมพุทโธและดูกายขณะเดินแต่ในปัจจุบันเหลือแค่การดูกายเพียงอย่างเดียวรู้สึกมีสติระลึกรู้ได้ดีขึ้นแต่ก็ยังมีจิตที่ฟุ้งซ่านอยู่เรื่อยๆไม่ทราบว่าที่ทำอยู่ต้องแก้ไขปรับปรุงอย่างไรคะอะไรก็รู้ด้วยตัวเองอยู่นะทำอะไรแล้วเจริญอะไรนะแต่ถ้ามันฟุ้งซ่านก็อย่าทิ้งพุทโธเวลาฟุ้งซ่านคือจิตมันหนีไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้โดยเราไม่ได้เจตนาจะคิดการที่เราฝึกพุทโธเนี่ยเป็นการกำหนดหัวข้อให้จิตคิดให้จิตคิดพุทโธพอมันขาดสติเมื่อไหร่มันจะไปคิดเรื่องอื่นทิ้งพุทโธไปงั้นถ้าเราฟุ้งซ่านมากนะก็อย่าทิ้งพุทโธคอยพุทโธพุทโธพุทโธไว้แล้วจิตมันขยับนิดเดียวก็จะเห็นง่ายที่ฝึกอยู่ใช้ได้นะดีใจมันฟุ้งไปนิดหน่อยเท่านั้นนะอย่าทิ้งพุทโธนะพุทโธดีกับคุณมากเลยเบอร์หกเวลาภาวนาอย่าให้จมลงไปอย่างนั้นเบอร์หกอย่าให้จิตมันจมลงไปเบอร์สามมันยังเพ่งแรงอยู่นะเพ่งอยู่ค่อยรู้สึกเอานะเบอร์แปดเนี่ยตรวจกันบ้านไปให้เยอะแล้วหลายรอบแล้วรู้อย่างว่าผิดตรงไหนการปฏิบัติไม่ใช่การบังคับกายไม่ใช่การบังคับใจการบังคับกายการบังคับใจคืออัตตกิลมัฏฐานุโยคเป็นการปฏิบัติที่ตึงเกินไปแล้วการปฏิบัติที่ลืมกายลืมใจนะเป็นกามสุขาริการุโยคพอเราลืมกายลืมใจนะเราก็หลงไปที่รูปที่เสียงที่กลิ่นที่รสที่สัมผัสหรือเรื่องราวที่คิดฟุ้งซ่านอะไรเงี้ยนะอันนั้นย่อหย่อนไปนะเพราะฉะนั้นการภาวนานะเราจะเดินในทางสายกลางไม่ตึงเกินไปคือไม่ทำกายทำใจให้มันเครียดให้มันลำบากไม่ย่อหย่อนเกินไปคือขาดสติลืมเนื้อลืมตัวหลงแต่อยู่ในโลกของความคิดงั้นเราก็ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะเราสังเกตจิตไปจะอยู่กับลมหายใจเข้าพูดออกโทอะไรก็ได้ทำไปแล้วพอจิตมันขยับเขยื่อนเคลื่อนไหวแล้วก็คอยรู้ทันมันทิ้งลมหายใจมันทิ้งพุทโธหนีไปคิดรู้ว่ามันหนีไปคิดแล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจมาอยู่กับพุทโธอีกให้จิตมันมีกำลังจริงๆถ้าจิตเราไม่มีกำลังไม่มีสมาธิจริงๆเดินปัญญาไม่ได้นะมันจะกลายเป็นความฟุ้งซ่านกิเลสจะหลอกเราทันทีเลยอย่างบางสำนักบางที่นะเขาไม่เอาสมาธิเลยเขาจะเดินปัญญาเลยนะสอนตัวเองไปนะกายนี้ใจนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเลยด้วยจิตที่ไม่มีสมาธินั่นคือความฟุ้งซ่านล้วนๆเลยนะใช้อะไรไม่ได้หรอกแล้วก็พอคิดไปนะจิตจะมีความสุขมีความสงบขึ้นมาแต่มันอยู่ข้างนอกมันไม่เข้าฐานหรอกนะมันเป็นมิจฉาสมาธิไม่เข้าฐานจริงเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกจิตของเราให้มีสมาธิที่ถูกต้องซะก่อนจิตเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาแล้วก็น้อมจิตที่มันตั้งมั่นแล้วเนี่ยไปเจริญปัญญาวิธีเจริญปัญญาก็คือมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางงั้นต้องฝึกตัวนี้ให้ได้จิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางการแต่งจิตให้ซึมอะไรนี้นะไม่ดีเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคจิตใจนั้นโดยตัวของมันสว่างผ่องใสเบิกบานเราไปทำซะเสื่องซึมเลยใช่ไหมทรมานมันไม่ถูกอย่างแรงเลยนะทำไปเสียเวลานี่ทำตัวเองให้ลำบากเปล่า
ฟังซีดีหลวงพ่อให้ดีๆนะแล้วก็สังเกตไปไอ้ตรงที่หลวงพ่อสอนเราวันนี้เอาไปทบทวนนะทบทวนเรื่อยๆอย่างขนาดนี้จิตดีกว่าเมื่อกี้เทียบกันไม่ติดเลยรู้สึกไหมไอ้ตรงที่นะเหมือนคนบ้ายาเสพติดนะเมากัญชาเมาอะไรนะจิตมันต้องสดชื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาถึงจะใช้ได้เนี่ยเริ่มไม่ได้แล้วเห็นไหมเมื่อกี้ได้เห็นไหมเพราะอะไรเมื่อกี้หลงคิดนะจิตมันหลงเนี่ยย่อหย่อนไปพอลงมือปฏิบัติก็ตึงไปพอไม่ได้ปฏิบัติก็ไหลไปหลงไปหย่อนไปเพราะฉะนั้นจิตเราเนี่ยไม่ตึงไปก็หย่อนไปสังเกตเอาถ้าตึงก็รู้นะถ้าหย่อนก็รู้ถ้ามันตึงไปสังเกตเลยที่ตึงเพราะโลภอยากดีอยากปฏิบัติที่หย่อนเพราะมันหลงในกามมันหลงอยากไปดูรูปไปฟังเสียงอะไรนั้นนี่รู้ทันอย่างนี้ไปแล้วมันจะเข้าทางสายกลางทางสายกลางนั้นเราจงใจทำไม่ได้ถ้าเรารู้ว่าทางนี้ผิดทางนี้ผิดนะสองทางนี้ผิดจะเข้าทางสายกลางอัตโนมัตินั้นสิ่งที่ถูกทำขึ้นมาไม่ได้ให้รู้ทันสิ่งที่ผิดเมื่อไหร่ไม่ผิดเมื่อนั้นถูกอัตโนมัติวันนี้เท่านี้ก็แล้วกัน